ไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแขกนะคะวันนี้ปุ้ยดำเนินรายการเองนะคะ เราแอบถามว่าเดือนปีเกิดกันเดี๋ยวเอาเรื่องรายการกับค่ะพี่ปุ้ยแนะนำตัวกันนิดนึงก่อนค่ะ ปูโลกเบี้ยวยุวดีเรืองฉายมี Facebook เองแล้วนะคะ พี่เพิ่งหัดเล่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เปิดได้2 วัน เปิดได้2 วัน ค่ะ แต่ว่า สวัสดีค่ะน้องฟันกุลธิดาค่ะ จัดรายการช่องไหนคะน้อง จัด เปิ้ล สำนักจัดแทนพิธาสิรินทรานิยากร 10 โมงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแหม่มรวิตาปัญญามงคลนะคะ ก็จัดรายการดึกๆนิดนึงค่ะ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วก็ยังมีวันอาทิตย์ด้วยนะคะบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นจัดกับนายแอดคาราบาวด้วยค่ะ ส่วนพี่ปูเนี่ยจัดทุกวัน7 โมงเช้านะคะถ้าอยากรู้สาระอะไรแล้วก็หมุนไปที่ FM 95 ทุกวัน ถ้าหากว่าอยากจะดูดวงต้องตี 5 วันอาทิตย์ เป็นต้นไปส่งมาดูดวงได้ และเดี๋ยวนี้มี Facebook แล้วเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะดูให้หลายๆคนใช่ค่ะส่วนวันนี้นะคะในนามของ FM 95เนี่ยคือคลื่นเราเนี่ยมีกิจกรรมให้กับแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยเอาอันแรกใกล้ๆก่อนเลยนะวันที่30 มกราคมวันพฤหัสที่30 มกราคมที่จะถึงเนี่ยค่ะFM 95เนี่ยจะจัดไหว้ครูมีการครอบครูซึ่งจัดประจำทุกปีอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ แต่ประมาณเดือนมกราเนี่ยเราจัดทุกปีปีนี้ก็คือตรงกับวันพฤหัสที่30การครอบครูไหว้ครูเนี่ยก็เป็นการแสดงความกตัญญูต่อครู แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคนที่มาครอบครูด้วยนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนบรรดาแฟนคลับทั้งหลายนะคะจะยังไม่ได้เป็นและอยากจะเป็นมาได้เลยค่ะ ค่ะ ตั้งแต่7 โมงเป็นต้นไป ที่จะมาต้องยังไงบ้างคะ ชุดขาวชุดขาวแค่นั้นแหละนะคะ เรียบร้อย แค่มาเราก็ดีใจ ชั้น 6 นะ ค่ะ พี่ปู ชั้น พอดีเรียม มาถึงถามยามก็ได้ เดี๋ยวเขาก็บอกเอง ใส่ชุดขาวมาเขาคงรู้แล้วแหละ ใช่ ว่า ค่ะ มางานนี้ไม่ผิดแน่นอน แล้ว ค่ะ แต่อีกอันหนึงตรีมสีชมพูค่ะ ก็ฟุ้งฟริ้งแบบหนู ฟุ้งฟริ้ง ใช่ไหม ค่ะ มหานครอวอร์ดค่ะ อ่า ทุกปีเราจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อมอบรางวัลให้กับศิลปินในวงการลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายสาขาอะไร ปี เงี้ย นี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 16 แล้วค่ะ ยาวนานมาก ปีที่แล้วทีมสีเขียวรักโลก ค่ะ ใช่ไหมคะปีนี้มาทีมชมพูฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้ง เพราะว่าเรามีคอนเซ็ปต์รักทุกวัยใส่ใจเด็กเนี่ยค่ะของลูกทุ่งมหานครดังนั้นใครที่อยากไปร่วมงานนะคะ เรามีงานแถลงข่าววันที่ 6 กุมภาพันธ์แล้วก็ 16 กุมภาพันธ์จัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะไปร่วมงานกัน ใช่ เพราะว่าเราอยากให้รางวัลกับคนที่ทำงาน เป็นกำลังใจ และเราก็ให้รางวัลกับแฟนคลับที่เขาเชียร์คนที่เขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็อยากให้ไปเชียร์กัน ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ นอกจากเรามีกิจกรรมอย่างที่บอกตลอดทั้งปีทุกเดือนแล้วก็มีกิจกรรมนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกไปกับลูกทุ่งมหานครก็คือกิจกรรมซูเปอร์สตาร์ไฮเฮเราจะไปทั่วประเทศไทยนะคะ ค่ะ ไปทำ CHR ไปจัดคอนเสิร์ตไปถึงแฟนคลับที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอเราเข้าไปถึงทั้งหมดนะคะ ตลอดทุกเดือนก็ต้องติดตามกันทุกช่วงของ ว่าจะไปไหน ใช่ แต่ละเดือนไปไหนบ้างไม่ซ้ำกัน คืองี้ไปเนี่ยเราก็ไปเรียกไปชาร์จพลัง ค่ะ ใครอยากไปนะบอกเลยว่าสนุกสนานนอกจากชาร์จพลังกับการที่เราไปเที่ยวเมืองไทยที่ไม่ไปไม่รู้เนี่ยนะคะ แล้วเรายังได้ทำบุญด้วยเนื่องจากไปทุกที่เราจะทำ คอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตการกุศล ค่ะ สมมติที่นั่นอยากได้อะไรของโรงเรียน วัดอยากได้อะไรเราก็จะไปทำ ขาดแคลน เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเนี่ยได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้บุญด้วย แล้วก็ยังมีกิจกรรมสารพัดเยอะแยะเลย มี อยากให้ติดตาม ต่างประเทศด้วยนะคะ ใช่ มีคาราวานอาเซียนด้วยนะคะ อ๋อ ที่เราจัดเป็นประจำแล้วก็ผลตอบรับดี แล้วก็ยังมีมหานคร Family Around the World แล้วก็พาแฟนคลับไปเที่ยวต่างประเทศ จะเป็นยุโรปเป็น เยอะเยอะเยอะ เอชียก็ไป เราพยายามอยากจะเป็นผู้ให้ ค่ะ ให้มากที่สุดนะคะ ส่วนการรับคือเรารับรอยยิ้มและความสุขก็ติดตามได้ที่ LTM FM 95 Facebook เรามี ค่ะ ทุกอย่าง จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเหมือนว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไหมแบบขึ้นลูกทุ่งของเรา ปกติแล้วคนมองว่าลูกๆมันดูแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าที่ตอนนี้มาใหม่ก็คือจะเป็นพวกดีเจ เนี่ย ใหม่ ดีเจ หน้าใส มีหลายคนเลย โดนรายการแล้ว ๆเอ้ยของพี่นี่แตกต่างของเขาหน้าใสเขาพวกแบบว่าหน้าใสมีทุกวัน แต่ของพี่มีแค่วันเดียวของหายาก ตีห้าก็ยังกระแสดี ใช่ ส่วนน้องเปิ้ลเนี่ยฝากด้วยคือตอนนี้เขามาเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 9 ด้วยนะคะเราก็จะได้เห็นหน้าเขาทางทีวีด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงหวานเสียงสองทันทีเสียงหวานทางวิทยุด้วยนะคะ ค่ะฝากติดตามด้วย
ก็คือเรื่องที่ปรับเปลี่ยนมันคือดีเจ ใช่ ค่ะ ได้เห็นหน้าใส เออ ๆเอาเรียกว่ามาดึงเรตติ้งของวัยรุ่นมานิดนึง ใช่เอ้าเดี๋ยวนี้เรตติ้งของวัยรุ่นเนี่ยกระแสแรงกว่าคนเก่าแก่อีกนะเพราะอะไรป่ะเดี๋ยวนี้มันโจ๊ะไง อืม อินดี้ยุคใหม่ เออ อิน คื ดี้ อ อีสาน มันจะมาแบบว่าเนิ่มๆไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวนี้มันต้องแบบทุกอย่างแบบใช่ สนุกแล้วขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ นอกจากเรามีดีเจหน้าใหม่ๆ มาเพิ่มเติมสร้างกระแสแล้วตอนนี้ลูกทุ่งมหานครของเราก็กระจายไปทุกแพลตฟอร์มนะคะ ค่ะ สามารถติดตามไลฟ์สดในห้องส่งได้หมดเลยดีเจคนไหนทำอะไรลุกขึ้นมาเต้นเพลงมันๆอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะคะ ของลูกทุ่งมหานครมีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันช่อง YouTube แล้วก็มีละครวิทยุที่ตอนนี้ไปอยู่ในพอดแคสต์แล้วด้วยนะคะ สามารถติดตามกันด้วย โอ้ยนานแล้วนะ แสดงเองหมดเลยนะคะ นี่ นี่ นาง โป เอก ค่ะ เสียงนางเอกคือคนนี้ดิฉันน่ะแม่นางร้ายเด็กน้อยรับ โชว์นิดนึงได้ไหมคะโชว์เสียงเด็กน้อยนิดนึงเด็กน้อย อันนี้เสียงสี่ใช่ไหม อ๋อ คะ ไม่ใช่ละ ได้เยอะมากโคสนุก คุณ มาก แม่ครับ โอ้ ต้องทำได้ทุกอย่างเนาะดีเจ ใช่ค่ะดีเจทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่ได้เอาคนนอกมาแสดงเลยดีเจทุกคนมีทั้งอ้ายป๊อปแล้วก็น้องหมีคณัชชัยเป็นพระเอกน้องแล้วก็มีน้องจุ๊บแจงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หลายคนก็ อย่ารู้หน้าฟังเสียงพอ เสียงสวยเสียงหล่อพ เอ อ อใช่ แล้ว สนุกติดตามแล้วคนส่วนใหญ่นะ จะมีพี่ๆแท็กซี่ พี่ๆแม่ค้าทั้งหลาย แล้วก็พี่ๆกรีดยางทั้งหลายจะชอบมากนะ แล้วก็เราสามารถที่จะย้อนฟังได้ก็เหมือนทีวีย้อนดูได้เราก็ย้อนฟังได้ ค่ะสุดท้ายฝากนิดนึงว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของคลื่นเราได้ทางไหนบ้างคะ หลากหลายช่องทางเลยเนาะพี่แหม่มไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube นะคะ เพียงค้นหาคำว่า LTM FM 95 หรือว่าใครที่ฟังอยู่แล้วก็อยากจะขอเพลงนะคะ โทรมาได้เลยที่ 02-248-1366 ค่ะ เบอร์นี้แหละ SMS เราก็ยังไม่ทิ้งนะคะ 4111095 สองเบอร์นี้แหละดูดวงอันเดียวกันค่ะ ส่วนมากไม่อยากฟังเพลงอยากดูดวง ดูอย่างเดียว ช่วงพี่นะคิดดูพี่ต้องเปิดเพลง เพราะว่ามีคนแบบฟังเพลงใช่ไหมก็ต้องดูดวงด้วยต้องมีการพูด PR โฆษณาด้วยก็โอ้โหพี่ คนเก่งต้องอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นบางทีเราดูไม่ทั่วถึงไม่ว่ากันนะคะ ก็มี Facebook แล้วค่ะ เข้าไปทักใน Facebook ได้ ใช่ ถ้าเกิดจะเข้าไปทักที่ไหนบ้างคะ Facebook ของเรา ก็มี LTM FM 95 ฝากไว้ก็ได้ หรือจะเป็นปูโลกเบี้ยวยุวดีเรืองฉายก็ได้ค่ะก็มี เข้าไปทักกันได้ เพิ่งเล่นได้2 วันนะคะ ถ้าไม่ตอบก็อย่าว่ากันเพราะงงตอนนี้งง ให้น้องสอนอยู่ ให้น้องสอนอยู่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับแฟนๆลูกทุ่ง 95 FM หมุนปีทำไม ขออวยพรสักนิดนึง ตกใจ เดี๋ยวก่อน สวัสดีปีใหม่ก่อน เอาวันนี้ดีกว่าคุกคิก1 2 3ส่งความรักคุกคิกอีกคุกคิกทุกคนก็รู้ดีค่ะว่าพวกเรารักทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีสุขกายสบายใจนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ มีให้ ซินเจียยุ้ยซินนี่หัวชัยค่ะ ค่ะ ให้กันนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ ชอบความสะกิดหลัง สกิดแซนรักมาก